สวัสดีครับคลิปนี้จะมาสร้างราวเท้าแขนข้างชักโครกนะครับ DIY ทำเองได้ที่บ้านเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับอาจจะดูกองแกงนิดหน่อยนะครับแต่ก็มีข้อดีตรงที่สร้างได้เองและไม่ต้องกลัวเป็นสนิมเพื่อนๆถ้าใดมีไอเดียแนะนำที่สร้างง่ายกว่านี้และแข็งแรงกว่านี้บอกผมที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับที่รับชมเฮจิสารพัดสร้าง